สวัสดีจ้าพี่ๆน้องๆทุกคนวันหยุดสุดสัปดาห์นี้มาประจวบแล้วอย่าลืมแวะอ่าวมะนาวกันนะจ๊ะพี่น้องจ๋าพักผ่อนชมบรรยากาศชิลๆวันที่ท้องฟ้าสดใสนะจ๊ะเข้ามารับชมแล้วถ้าชอบพี่อ้อรบกวนฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะจ๊ะเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจ้าสำหรับวันนี้สวัสดีจ้า